ห้องวัดมากินกินผักไผ่ยังหอมแดงน้อยๆเนี่ยเราเท้าหม้อนะพอตัวทำยังไงไว้หัวเท้าเสียบุญจะเก่งมันเก่งเนาะมันสีแดงเนี่ยแต่สีสาวเราได้ทีน้อยเก่งนะของก็สังซุมไหนเป็นเดี๋ยวคนวางมีหน้าห้องวัดมากินปากเลย
นุ่มอยู่บ่บายมันอยู่อยู่เว้ย น้ำมันลอยมั้ยลูก นี่ ได้ เดี๋ยวลูกมันผมแม่เนาะนี่มันนั่นเมี่ยมอ่ะ บางงาม มันงามอ่ะ ปวดขาละไอ้เป็นไข่มนเนี่ยฮะ มนกับมอด นี่ปล่อยผมมาสามอ่ะ ทอดหรือเปล่า พอถึงสายนี่ พอปาดพอมาใส่เนี่ยปาดโชว์ชุกเขาป่ะนี่ สู้ละ กล้วยผวยเนาะ โอ้โหเนี่ย นี่ยังมาสู้กันนั่นน้องเอ้ยอันนี้เนาะ เดี๋ยวจะหลับกินบ้านนะเลี้ยงจะหลับแอมจัดวันเกิดเหมือนกัน อ๋อนี่มันเกิดอะไรกัน เกิดวันนั้นแล้ววัน17แล้ว ย้อนหลัง ทอดเหรอ มันก็ ทอดเหรอ จับกิน ไก่ข้าวต้มอุ้ยนะ เข้ามา ใช่ไหม อ๋อ อ๋อรถคุณยายกินตัวหน่อยปะ ใช่ล่ะ โอ้ นี่แอนเนี่ยกินมาหลับเนี่ย เนี่ยมาสาวเนาะ เดี๋ยวเจ้าให้ยับตัวนั้นได้อย่ามา ขอแกนสองแกน ไป เยอะ ทำไม ปาดเกินไปจริงเหรอ อ๋อ ก่อนโอ้โหน่ากินเอาเครื่องมาใส่ล่ะพริกอ๋อ กี่จิ้มน้ำมัน
โอเคแล้ว โอเคเดี๋ยวจับลงก่อน ม้วนถ้าจะเก่งอยู่ป่ะ ฮะ ม้วนถ้าเราเฮานะ คือพ่อกัน ว่ามีแก้วมั้งวะ เดี๋ยวแกมาฮึ คัดมะม่วงมากับไก่เราไปเป็นหลายแม่ขนาดนั้นเอาบุ่นเป็นแกเป็น30-40หัวมันคัดมะม่วงมา ถ้าว่าสูงม้วนมันจะเหมาะ นี่ก็สี เอาแดงลูกสงขามาแจกเสื้อผ้าแจกคุณแจกอย่างนี้คุณ นี่คัดร้อนด้วยจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวนิ้ว